คุณแม่เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมยิ่งเราทุ่มเทความรักของเราถึงกลายเป็นความอึดอัดของลูกเวลาที่เราเหนื่อยล้าจากการแบกรับทุกอย่างแล้วเผลอบ่นออกไปว่าที่แม่ทำทุกอย่างก็เพื่อลูกนะลึกๆแล้วเราเพียงแค่อยากให้เขาสัมผัสได้ถึงความรักและความหวังดีของเราใช่ไหมคะแต่สิ่งที่ลูกตอบกลับมาบางครั้งกลับเป็นเพียงความเงียบ หรือการหลบสายตาแล้วเดินหนีไปทิ้งให้คนเป็นแม่อย่างเราแอบรู้สึกน้อยใจอยู่ตรงนั้นถ้าคุณแม่กำลังเจอกับความรู้สึกแบบนี้แม่แก้วอยากชวนให้ลองเปิดใจฟังคลิปนี้ดูนะคะเพราะสิ่งที่เราเข้าใจว่าเป็นความเสียสละอาจกำลังกลายเป็นอันตรายเงียบที่แอบทำลายความสุขทั้งชีวิตของลูกโดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่ทุกท่านยินดีต้อนรับกลับสู่รายการล้มแม่ไม่ได้ร็อกกับแก้วแม่แก้วค่ะคุณแม่คะภายใต้ท่าทีที่ดูเหมือนเขาจะหมางเมินความจริงแล้วไม่ได้มีคำว่าไม่รักหรือไม่เห็นคุณค่าของเราซ่อนอยู่เลยนะคะแต่มันคือความอึดอัดใจที่ลูกสัมผัสได้จากความเสียสละที่มากเกินพอดีของเราต่างหากค่ะและถ้าเรายังปล่อยให้สิ่งนี้กัดกินใจลูกต่อไปมันจะกลายเป็นปมที่รัดคอเขาไว้จนไม่กล้าก้าวไปมีชีวิตเป็นของตัวเองค่ะวันนี้แม่แก้วเลยอยากชวนคุณแม่ค่อยๆวางความเหนื่อยล้าที่แบกไว้ก่อนนะคะแล้วมาเรียนรู้ที่จะเลิกเป็นแม่ที่ยอมเสียสละทุกอย่างผ่าน3วิธีหยุดสร้างกรรมทางอารมณ์ให้ลูกเพื่อคืนรอยยิ้มให้ตัวเองและคืนอิสรภาพให้หัวใจลูกไปพร้อมๆกันค่ะคุณแม่คะก่อนที่เราจะไปดูวิธีแก้ปัญหากันแม่แก้วอยากชวนคุณแม่มาทำความเข้าใจต้นตอของเรื่องนี้ก่อนค่ะว่าทำไมความรักของเราถึงกลายเป็นความอึดอัดให้กับลูกได้สัญชาตญาณของคนเป็นแม่ย่อมมาพร้อมกับการเสียสละเสมอค่ะเวลาที่เราดูแลลูกด้วยความรักและความเข้าใจต่อให้เราจะต้องเหนื่อยล้าหรือยอมทิ้งความสุขส่วนตัวไปบ้างแต่ถ้าความเสียสละนั้นเกิดขึ้นด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมและเบาสบายลูกจะสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นเขาจะเติบโตมาด้วยความผูกพันและอยากจะมอบความสุขกลับคืนมาให้เราเองจากหัวใจซึ่งนั่นคือความสัมพันธ์ที่สวยงามมากนะคะแต่กรรมทางอารมณ์จะเริ่มต้นทำงานก็ต่อเมื่อความเสียสละของเราเริ่มล้ำเส้นความพอดีและกลายเป็นการส่งต่อความกดดันให้ลูกโดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะรอยต่อบางๆที่เปลี่ยนความผูกพันให้กลายเป็นความอึดอัดนี้มักจะซ่อนอยู่ในคำพูดและท่าทีของเราค่ะซึ่งในความเป็นจริงการเผลอบ่นระบายหรือแสดงความอ่อนล้าให้ลูกเห็นบ้างเป็นเรื่องธรรมดาของคนเป็นแม่นะคะความพลั้งเผลอเพียงชั่วครั้งชั่วคราวนี้ไม่ได้ฝังลึกจนสร้างบาดแผลหรือกลายเป็นกรรมทางอารมณ์ให้ลูกได้เลยแต่สิ่งที่น่ากลัวและทำให้ความเสียสละกลายเป็นความกดดันคือการที่เรานำความเหนื่อยล้าเหล่านั้นมาระบายเป็นคำพูดตัดพ้อและพูดให้ลูกฟังซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกลายเป็นความคุ้นเคยต่างหากค่ะเช่นการเผลอพูดบ่อยๆว่าที่แม่ต้องทนลำบากก็เพราะต้องเอาเงินมาส่งลูกเรียนนั่นแหละหรือแม่เหนื่อยจนแทบขาดใจอยู่แล้วทำไมถึงไม่เชื่อฟังไม่สงสารแม่บ้างเลยหรอรวมไปถึงประโยคที่ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความรักแต่กลับสร้างความอึดอัดในใจคนฟังอย่างแม่ยอมทิ้งความสุขทุกอย่างในชีวิตก็เพื่อหนูคนเดียวนะหนูคือความหวังเดียวของแม่นะลูกคำพูดและท่าทีที่แฝงการทวงบุญคุณและการเอาความสุขทั้งชีวิตของเราไปแขวนไว้ที่เขาแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหล่านี้นี่แหละค่ะที่จะค่อยๆเปลี่ยนความรู้สึกของลูกจากความรักความผูกพันที่บริสุทธิ์ให้กลายเป็นหนี้สินที่มองไม่เห็นลูกจะซึมซับว่าตัวเขาเองคือต้นเหตุที่ทำให้แม่ต้องทนทุกข์และหนี้ก้อนนี้กำลังถูกชดใช้ด้วยอิสรภาพในหัวใจของเขาค่ะเมื่อความรู้สึกเป็นหนี้ฝังรากลึกมันจะนำไปสู่ภาวะรู้สึกผิดที่จะมีความสุขเขารู้สึกลึกๆว่าถ้าเขาหัวเราะเต็มเสียงหรือออกไปมีความสุขเท่ากับเขากำลังทอดทิ้งแม่ที่ยังแบกความทุกข์ไว้คุณแม่เคยสังเกตไหมคะลูกบางคนเก่งมาก
ประสบความสำเร็จแต่รอยยิ้มดูไม่มีความสุขเลยเพราะเขาไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อความฝันตัวเองค่ะแต่เขาวิ่งวุ่นหาเงินเพื่อมาชดใช้ความเหนื่อยให้แม่ต่างหากหรือลูกบางคนไม่ยอมขยับขยายไปทำงานไกลๆหรือสร้างครอบครัวไม่ใช่เพราะไม่อยากก้าวหน้านะคะแต่เขากลัวว่าการทิ้งแม่ไปมีความสุขคือความเนรคุณเขาเลยยอมทิ้งโอกาสในชีวิตตัวเองเพื่อจะได้อยู่เป็นเพื่อนแน่นี่แหละค่ะคือกรรมทางอารมณ์ที่เราเผลอผูกมัดลูกไว้โดยไม่ได้ตั้งใจเราเปลี่ยนลูกที่ควรจะได้โบยบินอย่างอิสระให้กลายเป็นนกที่ถูกตัดปีกเพียงเพราะความเสียสละที่มากเกินพอดีของเราเองค่ะฟังมาถึงตรงนี้คุณแม่บางท่านอาจจะกำลังแอบทบทวนตัวเองว่าฉันเคยเผลอพูดหรือทำแบบนั้นกับลูกไปบ้างหรือเปล่าถ้าคำตอบคือเคยแม่แก้วอยากบอกว่าไม่เป็นไรเลยนะคะไม่จำเป็นต้องโทษตัวเองเพราะคุณแม่เก่งมากแล้วจริงๆที่ทุ่มเทแบกรับทุกอย่างมาได้จนถึงวันนี้เรามาค่อยๆเริ่มต้นทำความเข้าใจกันใหม่ได้เสมอค่ะที่คนเป็นแม่อย่างเรายอมเหนื่อยแทบขาดใจจุดเริ่มต้นมันมาจากความรักล้วนๆเลยค่ะแต่เมื่อเรายอมเสียสละจนหมดหน้าตักทิ้งความสุขทุกอย่างในชีวิตไปมันจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่เราจะเผลอเอาคุณค่าของตัวเราเองไปแขวนไว้กับการดูแลเขายิ่งบวกกับความเชื่อที่สังคมชอบบอกว่าแม่ที่ดีคือแม่ที่ต้องเสียสละมันยิ่งทำให้เราเผลอสวมหัวโขนนี้เอาไว้แน่นค่ะเราคิดไปเองว่ายิ่งเราเหนื่อยเพื่อเขามากเท่าไหร่ลูกก็จะยิ่งรักและเห็นความสำคัญของเรามากเท่านั้นเราเลยคาดหวังลึกๆว่าเขาจะตอบแทนความเหนื่อยของเราด้วยการเดินตามเส้นทางที่เราวางไว้ซึ่งความคาดหวังที่ซ่อนอยู่นี่แหละค่ะที่กลายเป็นเชือกกลับมารัดหัวใจเราและรัดคอลูกไว้จนหายใจไม่ออกอย่างที่เราคุยกันไปถ้าเราลองมองด้วยความเข้าใจสิ่งที่กำลังสร้างกรรมทางอารมณ์ให้ลูกอย่างเงียบๆไม่ใช่ความรักหรอกนะคะแต่คือการที่เราเผลอไปยึดติดกับหัวโขนแม่ผู้เสียสละมากเกินไปต่างหากเรายอมทิ้งความสุขตัวเองเพื่อพิสูจน์ความรักจนหลงลืมไปว่าตัวตนของคุณแม่นั้นมีคุณค่ามากมายโดยไม่ต้องพิสูจน์ด้วยความเหนื่อยยากเสมอไปเลยค่ะการฝึกค่อยๆวางหัวโขนนี้ลงแล้วอนุญาตให้ตัวเองเป็นแม่ที่ลูกรักได้โดยไม่ต้องทนทุกข์คือจุดเริ่มต้นของการหยุดกรรมทางอารมณ์ที่ดีที่สุดค่ะแม่แก้วอยากบอกว่าตัวตนของคุณแม่นั้นมีคุณค่าเสมอโดยที่เราไม่จำเป็นต้องคอยแบกรับทุกอย่างแทนลูกเลยค่ะเมื่อเราเข้าใจแล้วว่าความเสียสละที่มากเกินพอดีและความคาดหวังที่ซ่อนอยู่คือต้นเหตุของกรรมทางอารมณ์วันนี้แม่แก้วอยากชวนคุณแม่มาค่อยๆวางหัวโขนนั้นลงแล้วมาเริ่มต้นใหม่ด้วย3วิธีหยุดสร้างกรรมทางอารมณ์ให้ลูกโดยไม่รู้ตัวกันค่ะวิธีที่1อนุญาตให้ตัวเองมีความสุขโดยไม่ต้องรู้สึกผิดคุณแม่คะวิธีแก้กรรมทางอารมณ์ที่ดีที่สุดไม่ใช่การพยายามทำดีกับลูกให้มากขึ้นนะคะแต่คือการทำให้ลูกเห็นว่าแม่มีความสุขได้ด้วยตัวเองค่ะเมื่อไหร่ที่เราอนุญาตให้ตัวเองได้พักผ่อนได้กินของอร่อยได้ซื้อของที่อยากได้โดยไม่เอาแต่ประหยัดเพื่อลูกจะสัมผัสได้ถึงความเบาสบายเขาจะหลุดพ้นจากความรู้สึกว่าตัวเองเป็นภาระและกล้าที่จะออกไปมีความสุขในชีวิตของเขาโดยไม่ต้องรู้สึกผิดกับเราอีกต่อไปค่ะเพราะรอยยิ้มที่แท้จริงของแม่คือของขวัญที่ปลดปล่อยอิสรภาพให้หัวใจลูกค่ะวิธีที่2สื่อสารความเหนื่อยล้าด้วยความจริงไม่ใช่การตัดพ้อในวันที่เราเหนื่อยเรามีสิทธิ์บ่นมีสิทธิ์พักได้เต็มที่เลยค่ะแต่เราต้องเปลี่ยนวิธีการสื่อสารใหม่แทนที่จะพูดว่าที่แม่ต้องเหนื่อยขนาดนี้ก็เพราะทำเพื่อลูกนะซึ่งเป็นการทวงบุญคุณและสร้างหนี้สินในใจเขาให้เราเปลี่ยนมาพูดความจริงสั้นๆแค่ว่าวันนี้แม่เหนื่อยจังเลยลูกแม่ขอเวลาพักเงียบๆสักครึ่งชั่วโมงนะการบอกความต้องการอย่างตรงไปตรงมาโดยไม่มีคำว่าเพื่อลูกมาต่อท้ายจะทำให้ลูกเข้าใจแม่และพร้อมจะช่วยเหลือเราโดยไม่ได้รู้สึกกดดันเลยค่ะวิธีที่3คืนพื้นที่ชีวิต
ให้ลูกได้รับผิดชอบความสุขของเขาเอง การเลิกเป็นแม่ที่ยอมเสียสละทุกอย่าง คือการยอมถอยออกมา1 ก้าวแล้วใช้ความรักที่เรียกว่าอุเบกขาค่ะ คือการปล่อยให้ลูกได้ลองผิดลองถูก ได้เผชิญกับความยากลำบาก เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันด้วยตัวเขาเองบ้าง เราไม่ต้องเข้าไปแบกรับ หรือจัดการแก้ปัญหาให้เขาทุกเรื่อง เปลี่ยนบทบาทจากผู้แบกรับมาเป็นกองเชียร์ที่ยืนยิ้มและให้กำลังใจเขาอยู่ข้างหลัง เมื่อไหร่ที่คุณแม่รู้สึกพร้อม แม่แก้วอยากให้คุณแม่ลองสบตาลูกแล้วพูดประโยคตัดกรรมทางอารมณ์ประโยคนี้ดูนะคะ แม่ดูแลตัวเองได้แล้วนะลูก หนูไปใช้ชีวิตของหนูให้เต็มที่เลยนะ ความรักที่มาพร้อมกับความไว้ใจจะเปลี่ยนจากเชือกที่รัดคอลูกกลายเป็นปีกที่แข็งแรงให้เขาพร้อมโบยบินออกไปใช้ชีวิตได้อย่างสง่างามที่สุดค่ะ คุณแม่คะ การเลิกเป็นแม่ที่เสียสละทุกอย่างไม่ได้แปลว่าเรารักลูกน้อยลงเลยนะคะ แต่มันแปลว่า เรารักลูกมากพอที่จะมอบอิสรภาพทางความรู้สึกให้กับเขา และรักตัวเองมากพอที่จะกลับมาดูแลหัวใจดวงนี้ให้แข็งแรง มาช่วยกันตัดกรรมทางอารมณ์แล้วเปลี่ยนให้เป็นความรักที่เบาสบายไปด้วยกันนะคะ ก่อนจะจากกันไปวันนี้ แม่แก้วอยากฝากภารกิจใจเล็กๆไว้ให้คุณแม่ค่ะ ถ้าคุณแม่ท่านไหนตั้งใจจะกลับไปอนุญาตให้ตัวเองมีความสุข หรือตั้งใจจะกลับไปพูดประโยคปลดล็อกใจนี้กับลูก พิมพ์คำว่า รักตัวเอง หรือพิมพ์หัวใจสีแดงลงมาในคอมเมนต์เพื่อเป็นคำสัญญาและกำลังใจให้กันและกันหน่อยนะคะ แม่แก้วจะรออ่านและเป็นกองเชียร์ให้คุณแม่ทุกท่านเลยค่ะ หากคุณแม่ฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าเป็นประโยชน์และช่วยให้หัวใจเบาสบายขึ้น แม่แก้วฝากกดไลค์ กดติดตาม และส่งต่อคลิปนี้ไปเป็นอ้อมกอดให้คุณแม่ท่านอื่นที่กำลังเหนื่อยล้าอยู่ด้วยกันนะคะ และสำหรับคุณแม่ที่อยากสนับสนุนช่องเล็กๆของเรา สามารถส่งกำลังใจให้กันผ่านปุ่ม Super Thanks รูปหัวใจด้านล่างได้เลยนะคะ แม่แก้วขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุนค่ะ ขอให้คุณแม่ทุกท่านมีความสุขกับการเป็นตัวเอง และมีความสุขกับการเป็นแม่ในทุกๆวันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ